น้ำในแม่น้ำน่านที่บริเวณตำบลหัวดงวันที่ 25 กันยายน 2556ช้าหน่อยนี่อันนี้เขาเรียกว่าทับคอตลาดใต้ยังท่วมหนักกว่าเก่าอีกปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอ่ะไม่ใช่ถ่ายแล้วไปส่งในห้อง